예, 우리 함께 인사드리겠습니다. 사와디캅. ครับทักทายกันนะครับสวัสดีครับ 사와디캅. 예, 우리 주위 분들과도 함께 인사 나누도록 하겠습니다. แล้วเราจะทักทายพี่น้องที่อยู่ข้างๆของเรากันด้วยกันนะครับ 사와디캅. สวัสดีครับ 예, 하나님 허락하신 토요일 또 함께 모여서 말씀과 교제를 할 수 있는 시간을 주신 하나님께 감사를 드립니다. ครับก็ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงประทานในช่วงเวลาในการสัมมิธรรมวันนี้ให้กับเรานะครับ 예, 그러면 제가 기도하고 오늘 말씀을 함께 나누도록 하겠습니다. ครับและจะอธิษฐานกับพระเจ้ากันนะครับและจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันครับ 예, 기도하겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้า 하나님의 큰 사랑으로 저희를 구원하여 주시고 하나님을 아버지라 부를 수 있는 너무나 큰 영광을 주셨습니다. พระเจ้าได้ให้เกียรติกับเราที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้านั้นได้ทรงประทานความรักให้กับเรา และให้เรานั้นสามารถที่จะเรียกพระเจ้าพระบิดาได้ด้วย 오늘 이 자리 하나님 말씀 앞에 나와 있는 모든 분들을 하나님의 사랑으로 또 만져 주시기를 부탁드립니다. ขอพระเจ้าที่จะทรงสัมผัสพี่น้องทุกคนที่วันนี้กำลังสัมผัสธรรมด้วยกันอยู่ด้วยคำรักของพระเจ้าด้วย 하나님께 모든 시간을 맡기었고 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. เราขอฝากทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าที่ฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ 아멘. 아멘. 예, 우리 시작하는 말씀은 고린도 전서 15장 58절 말씀을 함께 보도록 하겠습니다. ครับและพระวจนะของพระเจ้าข้อแรกนะครับเราจะดูด้วยกันในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ58นะครับ 예, 함께 이 말씀 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยกันนะครับฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรัสตามของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ 그러므로 내 사랑하는 형제들아 경고하며 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. 이는 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않는 줄을 알미니라. 예, 우리는 지난주 2025년 태국 하계 수양회를 함께 하였습니다. ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้จัดการสัมมนาฤดูร้อนในประเทศไทยในปี 2025 ด้วยกันไปแล้วนะครับ 우리 태국 안에 있는 형제 자매님들이 공통의 목적 복음을 위해서 한 자리에 모였기에 더욱 의미 있고 감사한 시간이었습니다. ครับเมื่อพี่น้องที่รับความรอดในประเทศไทยนะครับมารวมตัวกันในการประกาศวาสนาทำให้เวลาเหล่านั้นมีความหมายและก็มีค่ามากขึ้นนะครับ 이 무엇보다 우리가 무엇을 위하여 살아야 되는지 우리 각자의 마음에 분명히 하나님께서 새겨주신 바로 말씀이 있다고 생각합니다. ก็คิดแบบนี้นะครับว่าก็คงมีพระวจนะของพระเจ้าที่จะรึกเข้าไปในใจของพี่น้องแต่ละคนนะครับที่พระเจ้ามอบให้ว่าควรดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ 예, 함께 기도하고 수고해 주신 모든 분들 주님의 이름으로 다시 한번 감사를 드립니다. ครับก็ขอบคุณในพระนามของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่น้องทุกคนที่ได้อุทิศตัว และก็สละเวลาของตัวเองและได้รับใช้ในการสัมมนาครั้งนี้นะครับ 또한 하나님께서 우리에게 이번에 태국 내에 이런 귀한 기회를 또 주셨다는 것에 대해서 감사가 됩니다. ครับก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ให้โอกาสแบบนี้กับเราในประเทศไทยนะครับ 예, 여기 보면 우리가 기억해야 되는 말씀이 있습니다. ครับถ้าเกิดว่าเราเรียนพระคัมภีร์ในข้อนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราน่าจะต้องจำไว้นะครับ 예, 보라, 내가 너희에게 비밀을 말하노니 우리가 다 잠잘 것이 아니요 마지막 나팔에 순식간에 호련히 다 변화하리니. นี่แหละข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกกับพวกท่านคือเราจะไม่ร่วงหลับหมดทุกคนแต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคน 예, 여기 보면 비밀이라고 이야기합니다. ถ้าเกิดว่าดูในข้อนี้เราก็จะเห็นว่าความล้ำลึกนะครับ 우리가 다 잠잘 것이 아니요 마지막 나팔의 순식간에 호련히 다 변화한다라고 말씀하셨습니다. และพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับว่าเราจะไม่ร่วงหลับไปหมดทุกคนนะครับก็จะมีการเปล่าแตกขึ้นและจะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคนนะครับ 어떤 면에서 영적인 잠이 들고자 하는 우리를 깨우는 하나님의 말씀이다라는 생각이 듭니다. ก็มีความคิดแบบนี้ขึ้นมานะครับบางทีแล้วก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้เราไม่หลับไปนะครับในด้านฝ่ายจิตวิญญาณครับ
이 비밀이라고 이야기하셨는데 바로 그 뜻은 너무나 중요한 이야기다라고 하는 ครับ 말씀입니다. พระวจนะพระเจ้าในข้อนี้ก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าความล้ำลึกนะครับก็หมายถึงว่ามีความสำคัญนะครับ 그 비밀이 무엇이냐 하면 바로 부활과 관련된 것입니다. ในความล้ำลึกนั้นนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับการเป็นขึ้นมาใหม่นะครับ 바로 주님, 바로 우리 예수님께서 이 땅에 오실 때 구원받은 모든 성도가 다 홀연히 변화된다는 약속입니다. นั่นเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมารับผู้เชื่อนะทำให้กระจุอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกคนครับ 여러분 지금까지 구원받은 모든 성도는 예수님께서 다시 오시는 그날을 기다리며 살았던 사람들입니다. ครับผู้เชื่อทั้งหลายก่อนหน้าเรานะครับจนถึงในยุคสมัยของเราก็ตามทุกคนที่ได้รับความรอดนะครับเป็นคนที่ดำเนินชีวิตโดยการรอคอยการเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพระเยซูครับ 여러분은 예수님을 사랑하십니까? แล้วทุกคนเป็นยังไงครับรักพระเยซูไหมครับ 여러분은 예수님을 다시 오시는 예수님을 기다리고 있습니까? แล้วทุกคนกำลังรอคอยพระเยซูที่จะมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับ 마치 신부가 이 신랑을 기다리는 것처럼 결혼식이 결정돼 있는데 그 결혼식을 기다리는 것처럼 정말 우리가 그 기다리는 마음을 가지고 하루하루 살아가고 있는지 돌아봐야겠습니다. ครับและเรานั้นจะต้องกลับมาทบทวนดูชีวิตของตัวเราเองนะครับว่าเรากำลังดำเนินชีวิตที่รอคอยเหมือนที่รอคอยพระเยซูเหมือนกับเจ้าสาวนั้นกำลังรอคอยเจ้าบ่าวอยู่หรือไม่นะครับ 구원받은 사람들의 마음에는 한 번도 본 적이 없는 예수님을 사랑하는 마음을 가지고 있습니다. ครับสำหรับคนที่ได้รับความรอดแล้วนะครับก็จะมีจิตใจที่รักพระเยซูถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ตามนะครับ 여러분 한 번도 본 적이 없는 예수님을 그 무엇보다 가장 사랑하는 마음을 바로 하나님께서 우리 마음에 주신 것입니다. นั่นเป็นจิตใจที่พระเจ้านั้นมอบให้กับเรานะครับที่เรานั้นมีจิตใจรักพระเยซูมากกว่าสิ่งใดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นก็ตาม 여러분 신앙생활 가운데 가장 중요한 것은 바로 주님께서 우리에게 주신 그 사랑의 마음을 간직하고 그 마음을 키우는 데 있다라고 할 수 있습니다. สามารถที่จะพูดได้แบบนี้นะครับว่าการดำเนินชีวิตในความเชื่อของเราคือการที่เรานั้นจะจารึกความรักของพระเยซูไว้ในใจของเราและที่เรานั้นจะเลี้ยงดูความรักเหล่านั้นเนี่ยให้เติบโตมากขึ้นนะครับ 여기 베드로전서 1장 8절 9절에 보면 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라. พระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็นแต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดีด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนาเพราะได้รับความรอดแห่งวิญญาณจิตอันเป็นผลจากความเชื่อของพวกท่าน 하나님은 우리 신앙생활에 가장 중요한 것을 어떤 면에서 공짜로 주신 겁니다. คือเมื่อเราดูแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าให้กับเราฟรีๆนะครับในสิ่งที่มีความสำคัญทางด้านความเชื่อของเรานะครับ 바로 하나님에 대한 사랑인데 우리는 모든 것을 잃어도 주님에 대한 사랑을 빼앗기면 안 되는 것입니다. เพราะว่าเราได้รับมาแล้วเหนือทุกสิ่งนะครับดังนั้นเราจะยอมหรือว่าปล่อยให้ความรักนั้นเนี่ยถูกชิงออกไปจากเราไม่ได้นะครับ 제가 빼앗기면 안 된다라고 말씀을 드렸는데 우리의 마음에 그 하나님의 사랑을 빼앗는 존재가 있다는 것을 기억해야 됩니다. คือก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะปล่อยให้จิตใจของเรานั้นนะครับหรือว่าความรักนั้นเนี่ยถูกชิงไปไม่ได้นั่นหมายความว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับหรือว่ามารซาตานเนี่ยเป็นสิ่งที่จะชิงสิ่งเหล่านั้นไปนะครับ 우리 구원받은 자의 특징을 한마디로 이야기한다라면 예수님을 바로 사랑한다는 것입니다. คือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงลักษณะพิเศษของคนที่ได้รับความรอดแล้วนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีความรักหรือว่ามีจิตใจที่รักพระเยซูครับ 사람이 가진 지식 가운데 가장 최고의 지식은 바로 하나님에 관한 지식입니다. นี่คือความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดก็คือความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าครับ 바로 하나님께서는 사람을 창조하셨습니다. พระเจ้าได้สร้างมนุษย์นะครับ 그 하나님에 대한 지식을 통하여 우리는 우리가 가진 많은 궁금한 것들을 해결할 수가 있었습니다. ครับก็สามารถที่จะได้รับคำตอบได้หรือว่าได้รับการปลดปล่อยได้นะครับจากความสงสัยทั้งหมดของเราเมื่อเรามีความรู้ในพระเจ้านะครับ 내가 이 땅에 무엇을 위하여 살아가는 것일까? ฉันดำเนินชีวิตในโลกนี้เพื่ออะไร 내가 무엇 때문에 이 땅 가운데 살아가며
정말 내가 나중에 죽으면 어떤 일이 있는 것인가를 예수님에 대한 하나님에 대한 지식을 통하여 알게 된 것입니다. และด้วยความรู้ที่เรามีอยู่ในพระเจ้านี้ครับจะทำให้เรารู้ว่าเรานั้นควรดำเนินชีวิตอย่างไร และในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ 그리고 영원한 세계에 대한 소망을 우리는 가지게 되었습니다. ก็จะทำให้เรานั้นมีความหวังนิรันดร์ครับ 바로 인간이 하나님을 알게 됨으로 얻는 그 유익은 너무나 귀중하고 중요한 것이죠. นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่านะครับในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่จะมีความรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ 내가 누군지를 알게 되고 인생을 알게 되고 또 영원한 세계를 발견하게 된 것입니다. ก็ทำให้รู้ว่าฉันนั้นเป็นใครและดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออะไร และรู้ความเป็นนิรันดร์ว่าเป็นยังไงนะครับ 그래서 성경은 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이다. 우리 요한복음 17장 3절에 나오는 말씀입니다. ในพระวจนะของพระเจ้ายอห์นบทที่17ข้อ3ก็ได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับว่าเพราะนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มานะครับ 하나님을 알게 되고 하나님과의 사귐을 통하여 바로 우리는 영원한 생명을 얻게 된 것입니다. โดยการรู้จักพระเจ้าและโดยความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าก็จะทำให้เรานั้นมีชีวิตนิรันดร์ครับ 여러분 갈릴리 호수에서 바로 어부로서 물고기를 잡는 바로 베드로와 요한이 있었습니다. ก็มีเปโตรกับยอห์นนะครับที่เป็นชาวประมงอยู่ในทะเลสาบกาลิลีนะครับ 여러분 베드로와 요한은 어떻게 해서 위대한 하나님의 사람이 되었습니까? แล้วเพราะอะไรจึงทำให้ยอห์นกับเปโตรนะครับเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในพระเจ้านะครับ 평범한 그들의 삶 가운데 어떤 변화가 생겼기 때문에 무엇이 그들을 변화시켰습니까? เพราะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาจึงทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นเปลี่ยนได้แบบนั้นแหละครับ 우리는 그 이유를 너무나 쉽게 바로 발견할 수가 있습니다. เราสามารถที่จะพบคำตอบในคำถามนี้ได้ง่ายๆครับ 바로 하나님을 알게 되고 바로 구세주 되시는 예수님을 만났기 때문에 바로 평범한 베드로와 요한의 삶이 위대한 사도의 삶으로 바뀐 것입니다. เพราะว่าพวกเขานั้นได้รู้จากพระเจ้าและได้รู้จากความรักของพระเยซูนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นเป็นสาวกของพระเยซูที่ยิ่งใหญ่ครับ 여러분 우리도 마찬가지입니다. ทุกคนนะครับเราก็เหมือนกันนะครับ 우리도 우리의 삶 가운데 하나님을 알게 되었고 또 그리스도를 알게 됨으로 말미암아 우리 삶 가운데 변화가 생긴 것입니다. เช่นเดียวกันนะครับชีวิตของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยการที่รู้จักพระเจ้าและความรักของพระเยซูนะครับ 하나님의 많은 속성 가운데 우리를 변화시킨 것 바로 그 한 가지를 든다라면 바로 하나님의 사랑이라고 할 수가 있습니다. ถ้าเกิดเราจะพูดถึงลักษณะของพระเจ้าที่เปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ เราสามารถจะพูดได้ว่าหนึ่งในลักษณะนั้นก็คือลักษณะความรักของพระเจ้าครับ 너희는 눈을 높이 들어 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라라고 하나님은 말씀하셨는데요. พระเจ้าได้ตรัสไว้นะครับว่าจงเงยตาของพระองค์ขึ้นดูว่าสิ่งเหล่านี้ใครคือผู้สร้างนะครับ 우리 모든 사람들은 바로 하나님께서 만드신 세계 가운데 모든 것을 공급받고 살아가고 있습니다. มนุษย์ทุกคนนะครับกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในท่ามกลางสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า และได้ดำเนินชีวิตจากสิ่งที่พระเจ้านั้นได้ทรงสร้างขึ้นมาอยู่นะครับ 하지만 그 하나님에 대하여 알지 못하는 얼마나 많은 사람들이 이 태국에도 있습니까? แล้วคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยมีเยอะขนาดไหนครับแม้กระทั่งในประเทศไทย 마음에 감각이 없고 하나님에 대한 관심이 없기 때문에 생기는 현상입니다. นั่นเป็นลักษณะต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะว่าไม่มีความสนใจ และไม่มีการตอบสนองอะไรต่อพระเจ้านะครับ 또한 구원받은 우리도 가끔 이런 생각을 할 때가 있습니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วอย่างเราทั้งหลายก็เหมือนกันนะครับบางครั้งเราก็สามารถที่จะคิดแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ 하나님께서 정말 나를 사랑하시는 걸까 그런 생각을 할 때가 있습니다. บางครั้งก็มีความคิดแบบนี้ขึ้นมานะครับพระเจ้าเนี่ยรักฉันจริงๆหรือเปล่านะครับ 그 이유가 무엇일까? และเหตุผลนั้นคืออะไรนะครับ 바로 그 하나님의 사랑을 현실적이고 육체적인 것에서 찾기 때문에 그럴 수가 있는 겁니다. สามารถที่จะเป็นไปได้ว่าเรากำลังแสวงหาพระเจ้าเฉพาะทางด้านเนื้อหนังของเราอยู่ก็ได้นะครับ 하나님께서 우리를 사랑하신다라면 돈도 많이 벌게 하고 또 육체의 건강도 하나님께서 주셔야 되는데 왜 우리가 살아가는 인생 가운데 이렇게 힘들고 어렵냐? 하나님이 계시지 않는 것 같아. 이런 생각을 할 수가 있는 겁니다. ก็สามารถที่จะมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าเรานั้นอาจจะมีการดำเนินชีวิตที่ทุกข์ยากลำบากนะครับก็อาจจะคิดว่าพระเจ้าอาจจะไม่มีอยู่จริงหรือเปล่านะครับ 만약에
물질적인 축복과 건강으로서 하나님의 사랑을 확인하려고 한다면 아마 우리는 많은 어려움을 겪게 될 겁니다. ถ้าเกิดว่าเราจะยืนยันความรักของพระเจ้าที่มีด้วยทางด้านนะครับหรือว่าความทุกข์ยากอะไรต่างๆเนี่ยเราก็คงจะต้องพบเรื่องทุกข์ยากเนี่ยอะไรต่างๆมากมายนะครับ 여러분 살아가는데 얼마나 많은 어려움이 있습니까? เป็นยังไงครับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความทุกข์ยากขนาดไหนครับ 하나님의 말씀을 듣는 이 시간 또 얼마나 우리는 육체적인 피곤함을 가지고 있습니까? ในตอนที่เรากำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าอยู่แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเรากำลังมีความเหนื่อยเพลียทางด้านเนื้อหนังเนี่ยเยอะขนาดไหนครับ 여러분 이 잠을 쫓는 방법이 있는데요. ก็มีวิธีที่เรานั้นสามารถที่จะไล่ความง่วงออกไปได้นะครับ 예, 웃어요. ให้ยิ้มนะครับ 한번 웃어보세요. ลองยิ้มดูนะครับ 네, 웃으면 잠이 도망갑니다. ครับถ้าเกิดว่าเรายิ้มนะครับความง่วงเนี่ยก็จะหนีไปนะครับ 우리는 살아가는 가운데 생각보다 많은 어려움들을 겪게 됩니다. ครับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยครับเราก็พบความยากลำบากหลายอย่างนะครับ 그래서 하나님의 사랑이 느껴지지가 않는다라고 이야기하는 사람들이 있습니다. ก็จะมีคนที่พูดแบบนี้นะครับว่าสัมผัสไม่ได้ถึงความรักของพระเจ้านะครับ 하지만 성경에서 말하는 하나님의 사랑은 무엇입니까? แต่ว่าความรักของพระเจ้าที่กำลังพูดถึงในพระคัมภีร์เนี่ยคืออะไรครับ 여기 요한일서 4장 9절 10절 말씀인데요. ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่4ข้อ9ถึงข้อ10ครับ 예, 우리 말씀을 한 목소리로 같이 읽도록 하겠습니다. ครับพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับ ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้ คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่พระเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리려 하심이니라. 사랑은 여기 있으니 우리가 하나님을 사랑한 것이 아니요 오직 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 위하여 화목제로 그 아들을 보내셨음이니라. 하나님의 사랑은 바로 죄와 관련해서 영원한 세계와 관련해서 하나님의 사랑이 나타나는 것입니다. ความรักของพระเจ้าก็ปรากฏในทางนี้นะคือเกี่ยวข้องกับความบาปและเกี่ยวข้องกับความเป็นนิรันดร์หรือว่าชีวิตนิรันดร์นะครับ 그 죄악 가운데 지옥으로 떨어지는 사람에게 정말 중요한 것이 무엇이겠습니까? คนบาปที่จะต้องตกนรกเนี่ยสิ่งที่สำคัญกับเขาจริงๆเนี่ยคืออะไรครับ 여러분 그런데 죄와 상관없이 현실적이고 육체적인 조건이나 돈, 건강에서 하나님의 사랑을 찾고자 한다면 우리는 하나님의 사랑에 대해서 의문을 가지게 되는 겁니다. ถ้าเกิดว่าเราจะตามหาความรักของพระเจ้าโดยสิ่งของที่เป็นเนื้อหนัง หรือว่าเงินทองหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามที่เหมือนเป็นพิธีกรรมทางด้านเนื้อหนังนะครับ นั่นจะทำให้เรานั้นเกิดความสงสัยหรือว่าจะเกิดคำถามทางด้านความเชื่อของเราครับ 여러분 우리 9절 말씀을 다시 한번 보죠. เรามาดูในข้อ9ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ 여러분 9절 말씀에서 우리를 향한 하나님의 마음을 우리가 느껴야 됩니다. เราจะต้องสัมผัสและรู้สึกได้ถึงความรักของพระเจ้าหรือว่าจิตใจของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับโดยผ่านข้อ9ครับ 여러분 말씀에는 바로 그 말씀을 기록한 사람의 마음이 들어 있습니다. ในข้อความที่บันทึกไว้นะครับก็จะมีจิตใจของผู้ที่บันทึกไว้เนี่ยซ่อนอยู่ด้วยนะครับ 바로 이 하나님 말씀에는 우리를 향한 하나님의 사랑과 열정이 들어 있는 겁니다. และคือหมายความว่าความรักของพระเจ้าหรือว่าข้อความที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้กับเรานั้นเนี่ยจะมีความรักของพระเจ้าและจะมีความร้อนรนของพระเจ้าเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ 예, 9절입니다. ในข้อ9ครับ 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리려 하심이니라. ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร 예, 하나님의 사랑이 나타났습니다. ความรักของพระเจ้าก็ปรากฏและประจักษ์แบบนี้นะครับ 하나님의 사랑에 대한 궁금함, 의문이 생깁니까? เรามีคำถามหรือว่ามีอะไรข้องใจเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าไหมครับ 먼저 자기 자신의 죄를 깨닫고 우리를 살리기 위하여 이 땅에 오신 예수님을 바라봐야 되는 겁니다. นั่นคือเราจะต้องกลับมาทบทวนดูความบาปของเราก่อนและมองไปดูที่พระเยซูนะครับ 바로 사랑은 여기 있으니 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 위하여 화목제로 그 아들을 보내셨습니다. 바로 예수님께서 이 땅에 오신 이유는
우리를 위하여 죽기 위하여 이 땅에 오신 겁니다. ในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าความรักของพระเจ้าเป็นที่ประจักษ์แก่เราในข้อนี้คือว่าพระเจ้านะครับพระเยซูเนี่ยเสด็จมาในโลกนี้เพื่อตายนะครับ 우리는 너무나 특별한 너무나 큰 사랑 되시는 예수님의 그 사랑을 받은 사람입니다. เราเป็นคนที่พิเศษที่ได้รับความรักของพระเยซูครับ 여러분 지금은 어떻습니까? แล้วตอนนี้เป็นยังไงเลยครับ 여러분 우리는 어떤 면에서 매일매일 반복되는 삶을 보내고 있습니다. และถ้าเกิดว่าเราดูอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในทุกๆวันก็เหมือนกับว่าเป็นชีวิตที่ยังซ้ำเดิมเหมือนเดิมอยู่นะครับ 여러분 아침에 일어나면 야 오늘은 어떤 일이 생길까? 오늘은 어떤 일을 할까? 그런 큰 기대감을 가지십니까? คือในตอนเช้าที่เราตื่นมาเนี่ยเราจะมีความคาดหวังแบบนี้ไหมครับว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะครับ 아니면 หรือว่า 야 오늘 하루도 힘들겠다 그런 생각을 가지십니까? หรือว่าเรามีความคิดแบบนี้ครับว่าวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่เหนื่อยอีกแล้ว 여러분 오늘 하루를 살아가는 데 있어서 우리에게 필요한 것이 무엇입니까? สิ่งที่สำคัญนะครับหรือว่าจำเป็นเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้เนี่ยคืออะไรครับ 여러분 여전히 오늘도 하나님의 사랑은 우리를 향하고 있다는 것을 기억해야 됩니다. ครับเราจะต้องจำไว้นะครับว่าความรักของพระเจ้าในหนึ่งวันนี้ก็เหมือนกันนะครับกำลังมีต่อเราอยู่ครับ 여러분 아기가 태어났습니다. เมื่อเด็กเกิดมานะครับ 엄마의 큰 사랑으로 아기가 태어났습니다. เด็กนั้นเกิดมานะครับด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ครับ 여러분 그러면 엄마가 그다음부터는 너 마음대로 자라 이렇게 하지 않는다라는 거예요. แต่ว่าจนเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยแม่ก็จะไม่พูดแบบนี้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ไปเติบโตตามใจของเธอเลยนะครับ 우리 낳아준 사랑도 크지만은 바로 길러준 사랑, 우리를 보호하시는 바로 엄마의 사랑은 훨씬 더 크다고 할 수 있습니다. สามารถที่จะพูดได้ว่าความรักของแม่ที่ทำให้เราเติบโตนั้นเนี่ยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับ 우리 고린도후서 5장 14절 말씀입니다. ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ14นะครับ 네, 그리스도의 사랑이 우리를 강건하시는도다. 우리가 생각건대 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 모든 사람이 죽은 것이라. เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว 여러분 일로서 힘이 드십니까? ครับด้วยการงานของเรานะครับเหนื่อยไหมครับ 마음 가운데 외로움을 가지고 있습니까? เรามีความโดดเดี่ยวในใจของเราหรือไม่ครับ 여러분 지금도 우리를 향하신 하나님의 큰 사랑이 우리에게 있다는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าความรักของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นั้นตอนนี้ก็ยังมีต่อเราอยู่นะครับ 예수님의 또 다른 이름은 임마누엘, 바로 하나님께서 우리와 함께 하신다라는 뜻을 가지고 있습니다. แล้วมาดูนะครับความหมายของชื่อของพระเยซูนามของพระเยซูอีกชื่อหนึ่งก็คืออิมมานูเอลนะครับนั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานะครับ 단지 우리가 구원받을 때 하나님을 사랑하게 되었다. 그것이 아니고 지금도 우리 하나님은 예수님은 변함없는 사랑으로 우리를 향하고 있다. 너무나 큰 사랑을 우리에게 주고 있다는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าความรักของพระเจ้าไม่ได้มีต่อเราตอนที่เรานั้นได้รับความรอดแล้วเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เช่นเดียวกันในความรักของพระเจ้านั้นก็ยังมีต่อเราอยู่นะครับ 여러분 우리가 말씀을 듣는 가운데 마음의 위로가 되고 말씀을 듣는 가운데 큰 힘을 얻습니까? ในตอนที่เราฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับเราได้รับการหนุนใจและได้รับกำลังหรือไม่ครับ 말씀을 듣는 가운데 정말 내가 살아왔던 삶에 대해서 후회가 되고 정말 다시 한번 주님을 위해서 살아야 되겠다. 그런 결심을 하게 되십니까? เรามีความตั้งใจเมื่อเราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ว่าที่ผ่านมานั้นเราดำเนินชีวิตไม่ดีนะครับ 바로 우리 가운데 함께 하시는 성령님, 하나님께서 우리 마음을 두드리시고 또 우리 마음에 하나님의 사랑으로 살아갈 수 있도록 위로와 힘과 또 책망을 하시는 증거라고 할 수 있습니다. สามารถที่จะพูดได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังเคาะประตูใจของเราอยู่นะครับกำลังตักเตือนกำลังตำหนิหรือว่ากำลังหนุนใจให้กำลังอยู่นะครับ 여기 한번 보십시오. ดูในข้อนี้นะครับ 예, 우리는 살아계신 하나님의 성전이라 이와 같이 하나님께서 가라사대 내가 저희 가운데 두루 행하며 나는 저희 하나님이 되고 저희는 나의 백성이 되리라 하셨느니라 하나님의 약속입니다. นี่คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับที่ว่าเพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลายและจะดำเนินในหมู่พวกเขา
เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและเขาจะเป็นประชากรของเรา 여러분, 하나님께서 역사하실 때 엄청 큰 기적이 일어납니까? ในตอนนี้พระเจ้าทรงทำงานนะครับจะมีการชันที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นหรือไม่ครับ 하나님께서 역사하실 때 우리 마음에 바로 말씀의 이해가 되고 말씀의 깨달음이 일어나는 겁니다. และเมื่อพระเจ้าทรงทำงานนะครับในจิตใจของเรานะครับ เราก็จะมีความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าครับ 이번 우리 수양회 이후에 우리 노원교회 선교팀과 함께 또 치앙마이로 돌아왔습니다. ครับแล้วก็หลังจากที่ค่ายฤดูร้อนนะครับหรือว่าสมรฤดูร้อนเสร็จแล้วเนี่ยก็มีทีมภารกิจมาที่เชียงใหม่ด้วยกันนะครับ 그리고 또 우리 몇몇 분들의 신방을 하게 되었습니다. ครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมพี่น้องหลายคนนะครับ 근데 그 신방을 하는 가운데 그 마음이 변화된 것들을 보게 되었습니다. ครับก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของคนเหล่านั้นเมื่อได้ไปเยี่ยมเยียนนะครับ 그 이유가 무엇일까? เหตุผลคืออะไรครับ 바로 말씀을 통하여 하나님의 사랑을 깨닫고 마음 가운데 변화가 일어난 것입니다. นั่นหมายความว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีจิตใจที่เปลี่ยนและชีวิตที่เปลี่ยนนะครับโดยพระวจนะของพระเจ้านะครับ 그래서 지금도 우리가 해야 되는 것은 우리를 향하신 하나님의 사랑을 알고 바로 하나님을 바라보는 것이 지금 우리가 해야 되는 것이죠. ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือเราจะต้องจดจ่อและมองไปดูที่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานะครับ 여기 한번 보십시오. ดูตรงนี้นะครับ 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자라고 말씀하십니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าให้เรานั้นเนี่ยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อนะครับ 여러분 믿음의 주 온전케 하시는 이인 예수라는 뜻은 또 다른 말로 믿음의 시작이요 또한 믿음의 완성이다. 바로 예수님께서 믿음의 시작이요 믿음의 완성이다라는 뜻입니다. และคำว่าพระเยซูเป็นผู้เบิกทางความเชื่อและเป็นความเชื่อที่สมบูรณ์นั้นเนี่ยหมายความว่าพระเยซูเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อและพระเยซูเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ครับ 바로 우리의 믿음을 위해서 우리 주님께서 지금도 우리와 함께하고 계시다라는 것을 우리가 기억하고 그 주님을 붙드는 것이 필요합니다. เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานั้นจะยึดมั่นพระเยซูไว้และจำไว้นะครับว่าตอนนี้ก็เช่นเดียวกันพระเยซูก็อยู่กับเรานะครับ 여러분 모든 살아있는 생명체를 보면 음식을 먹어야만 바로 삶을 살아갈 수가 있습니다. สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะครับทุกอย่างนะครับจะต้องกินเท่านั้นนะครับจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ครับ 여러분 영적인 것도 마찬가지인데 우리는 공급을 받아야만 힘을 가지고 살아갈 수 있는 존재라는 거예요. เช่นเดียวกันนะครับเราก็เหมือนกันจะต้องได้รับมาเท่านั้นนะครับถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ครับ 쉽게 이야기해서 우리에게 나에게 능력이 있는 것이 아닙니다. นั่นก็คือหมายความว่าพูดง่ายๆก็คือกำลังหรือว่าความสามารถเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับ 우리는 이 말씀 안에서 공급을 받고 성장하며 바로 주님을 위하여 살아갈 수가 있는 것입니다. และเมื่อเราเติบโตและได้รับมาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าได้ครับ 여러분 저는 조금 걱정되는 부분이 있습니다. ก็มีบางส่วนที่กำลังเป็นห่วงอยู่นะครับ 그래 하나님께서 우리를 사랑하셔. ก็บอกว่าอ๋อพระเจ้าก็รักเรานี่ 그러니까 내가 어떻게 살아도 상관없는 거야. 절대로 그런 말이 아닙니다. ไม่ได้หมายความว่าไม่ว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงก็ตามก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 우리가 하나님의 뜻 가운데 성장하고 주님 안에서 성장해야 되는 이유는 바로 주님의 영광과 기쁨을 위해서 바로 우리는 하나님을 예수님을 닮아가야 되는 것입니다. นั่นคือเราจะต้องมีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนและก็เหมือนลักษณะของพระเยซูมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับพระสิรินะครับหรือว่าความรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์ครับ 예, 이 말씀 고린도후서 5장 15절 말씀을 우리 한 목소리로 읽도록 하겠습니다. ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่5ข้อ15นะครับเราจะอ่านด้วยกันครับและพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนเพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย 저가 모든 사람을 대신하여 죽으심은 산자들로 하여금 다시는 저희 자신을 위하여 살지 않고 오직 저희를 대신하여 죽었다가 다시 사신 자를 위하여 살게 하려 함이니라. 바로 우리를 위하여 죽었다가 다시 살아나신 분, 예수님을 위하여 살아갈 수 있는 너무나 큰 기회를
우리에게 주고 있는 것입니다. กำลังให้โอกาสกับเราที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับที่เรานั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตดำเนินอยู่กับพระเยซูได้ครับ 여러분, 주님을 위해서, 하나님을 위해서 살아갈 수 있는 기회를 받았다. 여러분, 이것이 얼마나 큰 영광입니까? นี่คือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่มากขนาดไหนครับที่เรานั้นได้รับโอกาสที่จะดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าและเพื่อพระเยซูนะครับ 여러분, 그리고 우리가 기다리는 것은 바로 다시 오시는 예수님을 기다리고 있는 겁니다. สิ่งที่เรากำลังรอคอยอยู่ก็คือเรากำลังรอคอยให้พระเยซูนั้นเสด็จกลับมานะครับ 우리가 주님 안에서 성장할 때 믿음과 바로 사랑과 소망 가운데 성장이 일어납니다. และเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราดำเนินอยู่ในพระองค์นะครับก็จะทำให้ความเชื่อของเรานั้นเติบโตมากขึ้นครับ 우리 데살로니가전서 1장에 보다 보면 믿음의 역사와 사랑의 수고와 소망의 인내라는 말씀이 나옵니다. ถ้าเกิดว่าเราดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรม1เทสโลนิกาเราก็จะเห็นว่าความรักของพระเจ้านั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวการงาน แล้วก็การอุทิศตัวนะครับ 여러분, 우리 믿음은 성장할 때 더욱더 큰 하나님의 역사 가운데 동참하게 되고 우리 믿음으로 살아갈 수가 있는 것입니다. เมื่อความเชื่อของเราเติบโตขึ้นนะครับเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งและสามารถที่จะอยู่ในส่วนหนึ่งของการงานของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นได้นะครับ 또한 우리가 모든 일을 할 때 사랑의 수고, 바로 그 사랑은 수고할 수 있는 힘을 하나님께서 우리에게 공급하여 줍니다. และยิ่งไปกว่านั้นนะครับพระเจ้าก็จะให้กำลังกับเราที่เรานั้นสามารถที่จะอุทิศตัวหรือว่าทำงานของพระเจ้าได้มากขึ้นนะครับ 우리 다시 오시는 예수님을 알고 있기 때문에 우리는 매일매일의 삶 가운데 인내로서 또 말씀 가운데 살아갈 수가 있는 것입니다. ก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าได้นะครับ 그것을 기억해야 된다는 거예요. นั่นคือหมายความว่าเราจะต้องจำสิ่งนี้ไว้นะครับ 여러분, 우리에게는 소망이 있습니다. ทุกคนครับเรามีความหวังอยู่นะครับ 우리 아까 읽었던 말씀을 다시 한번 และ 보겠습니다. เราจะดูพระคัมภีร์ข้อเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 우리는 예수님을 기다리는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่กำลังรอคอยพระเยซูอยู่ครับ 예, 보라, 내가 너희에게 비밀을 말하노니 우리가 다 잠잘 것이 아니요 마지막 나팔에 순식간에 호련히 다 변화하리니. นี่แน่ข้าพเจ้ามีความรำลึกที่จะบอกกับพวกท่านคือเราจะไม่ล่วงหลับไปหมดทุกคนแต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคน 여러분, 우리는 기억해야 되는데 주님께서 오시면 더 이상 주님을 위해서 일할 수 있는 기회가 없다는 거예요. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าพระเยซูมาแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะดำเนินชีวิตเพื่อพระเยซูอีกต่อไปนะครับ 여러분, 지금은 우리가 주님과 함께 일할 수 있는 주님의 기쁨을 위하여 일할 수 있는 그 시간을 받고 있는 겁니다. ตอนนี้เรากำลังได้รับเวลาอยู่นะครับที่เรานั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยความปิติยินดีเพื่อพระเยซูอยู่นะครับ 여기 요한복음 9장에 보면요. ถ้าเกิดว่าเราดูในยอห์นบทที่9นะครับ 때가 아직 낮음에 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 하리라. 밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니라. เราต้องทำงานพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามา 여러분, ทุกคนครับ 밤이 오리니 กลางคืนจะมาถึงนะครับ 그때는 아무도 일할 수 없느니라. ตอนนั้นไม่มีใครสามารถที่จะทำงานได้ 여러분, 지금 힘들죠. ตอนนี้เหนื่อยใช่ไหมครับ 하지만 이 힘든 것도 감사함입니다. นี่ก็คือในความเหนื่อยของเราตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณครับ 우리가 어떻게 살아도 힘든 것은 마찬가지예요. สิ่งที่เหนื่อยนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะยังเหนื่อยอยู่ดีนะครับ 주님과 함께 힘들게 살아가는 것, 주님을 위하여 함께 수고하는 것이 얼마나 큰 영광인지 우리는 봐야 되는 겁니다. เราจะต้องดูแบบนี้นะครับว่าการที่เราดำเนินชีวิตที่เหนื่อยเพื่อพระเยซูเนี่ยและดำเนินอยู่กับพระเยซูเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเกียรติมากขนาดไหนนะครับ 우리는 잠잘 것이 아니다라고 이야기하십니다. และได้พูดแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่ว่าเรานั้นจะหลับอยู่นะครับ 바로 마지막 나팔에 순식간에 호련히 다 변화되는 사람들이다라고 이야기합니다. และกำลังพูดแบบนี้นะครับว่าเราจะไม่ล่วงหลับหมดไปทุกคนแต่จะถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคนนะครับ 여러분, 이것을 예수님도 똑같이 말씀을 하셨습니다. และพระเจ้าของเจ้าในทำนองเดียวกันพระเยซูก็ได้พูดแบบนี้นะครับว่า 여기 한번 보십시오. ดูตรงนี้ครับ 그때에 두 사람이 밭에 있음에 하나는 데려감을 당하고 하나는 버려둠을 당할 것이요. 두 여자가 매를 갈고 있음에 하나는 데려감을 당하고 하나는 버려둠을 당할 것이니라. เวลานั้นชายสองคนอยู่ที่ทุ่งนาจะถูกรับไปคนหนึ่งและจะถูกละทิ้งไว้คนหนึ่ง
หญิงสองคนโม้แป้งอยู่ด้วยกันจะถูกรับไปคนหนึ่งจะถูกละทิ้งไว้คนหนึ่งนะครับ 여러분 기억하십시오. ทุกคนนะครับขอให้จำไว้นะครับ 하나님 앞에는 두 가지 운명만이 있을 뿐입니다. ครับต่อหน้าพระเจ้านะครับมีชีวิตอยู่เพียงสองอย่างด้วยกันนะครับ 데려가는 사람, 버려지는 사람이 있다는 거예요. นั่นก็คือจะมีแค่คนที่ถูกรับขึ้นไป และจะถูกทิ้งไว้นะครับ 예수님께서 돌아가실 때 좌우 그 십자가 옆에 강도 두 사람이 못이 박혔습니다. ในตอนที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับ ที่ข้างซ้ายและข้างขวาของพระเยซูเนี่ยก็มีโจรถูกตรึงด้วยกันสองคนนะครับ 그 중에 한 강도가 회개하고 자기의 마음과 생각과 태도를 바꾸게 된 겁니다. แล้วมีโจรคนหนึ่งนะครับได้เปลี่ยนท่าทีจิตใจของตัวเองนะครับ 그래서 자기 영혼을 예수님께 의지하고 부탁했습니다. ดังนั้นนะครับจึงพึ่งพาพระเยซูนะครับและฝากจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยไว้กับพระเยซูครับ 그 결과 한 강도는 주님과 함께 있게 되었고 한 사람은 영원히 버려진 바 되었습니다. และคนคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินมาอยู่กับพระเยซูตลอดไป และอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ถูกลงโทษเป็นนิรันดร์นะครับ 여러분 보세요. ดูนะครับ 선택은 순간적이었지만 결과는 영원한 거예요. การเลือกนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้เวลาเพียงแค่เวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ของเวลาสั้นๆนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องเป็นนิรันดร์นะครับ 예수님께서 돌아가신 지 2000년이 되었는데 พระเยซูได้สิ้นพระชนม์ไป 2,000 ปีแล้วนะครับ 한 강도는 2000년 동안 천국에 있고 한 강도는 2000년 동안 지금까지 지옥에 있는 겁니다. นั่นก็คือหมายความว่าตลอด 2,000 ปีที่ผ่านไปนะครับมีโจรคนหนึ่งนะครับอยู่บนสวรรค์ตลอดไปและมีโจรคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในนรกตลอดไปนะครับ 앞으로 영원토록 그 결과가 바뀌지 않는다라는 거예요. และยิ่งไปกว่านั้นก็คือผลลัพธ์นั้นเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับในอนาคตก็เหมือนกันนะครับ 바로 이것이 그 강도가 또 우리가 알고 있는 사람이 예수님을 어떻게 대했느냐, 예수님에 대한 믿음을 가지고 있느냐, 예수님과의 관계가 바로 두 영원한 운명을 결정짓는 것입니다. นั่นก็คือหมายความว่าคือกำลังมีท่าทียังไงกับพระเยซูและกำลังมีความสัมพันธ์ยังไงกับพระเยซูนะครับนั่นเป็นผลลัพธ์ที่จะเกิดมาตลอดไปนะครับ 여러분 사실 우리가 바라보다 보면 구원받은 사람이나 구원받지 않는 사람이나 살아가는 모습과 얼굴을 보면 사실 서로 비슷합니다. คือถ้าเกิดว่าเราดูแล้วนะครับลักษณะของการดำเนินชีวิตของคนที่ได้ความรอดหรือไม่รอดเนี่ยหรือว่าหน้าตาเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ 구원받은 사람이라고 얼굴에 항상 빛이 납니까? เนี่ยคือเมื่อพูดว่าเป็นคนที่ได้ความรอดแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับหน้าเนี่ยสว่างตลอดไหมครับ 네. 오늘따라 카메라를 보니까 아단님 얼굴이 더 검게 보여요. คือเมื่อเปลี่ยนกล้องวันนี้เลยนะครับก็รู้สึกว่าใบหน้าของผมเนี่ยดำกว่าเดิมนะครับ 네, 저도 마찬가지입니다. ก็เหมือนกันนะครับ 여러분 구원받은 사람이라고 얼굴이 항상 밝게 빛나나요? เป็นยังไงครับเมื่อบอกว่าเป็นคนที่ได้ความรอดแล้วเนี่ยก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยสว่างตลอดไหมครับ 나는 구원받은 사람이라고 명찰이 생깁니까? นี่คือเป็นยังไงครับบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ได้ความรอดแล้วจะมีป้ายชื่อติดที่หน้าอกไหมครับ 저는 명찰 이름표가 있었으면 좋겠어요. ก็จริงๆถ้าเกิดว่ามีชื่อติดแล้วก็คงจะดีนะครับ 저 사람 구원받은 사람이 확실하구나 바로 확인할 수가 있잖아요. นี่คือเพราะว่าเราสามารถที่จะดูได้ทันทีเลยใช่ไหมครับว่าคนนี้รอดแล้วเนี่ย 마치 우리가 이번 수양회 때 그 명찰을 차고 있었던 것처럼 นี่คือเหมือนกันนะครับที่เรานั้นไปเข้าฤดูร้อนแล้วก็มีป้ายชื่อติดไว้ที่คอนะครับ 여러분 정말 우리의 믿음을 하나님 앞에 우리는 늘 확인하고 살아야 되는 겁니다. นี่คือหมายความว่าเรานั้นจะต้องพิสูจน์ความเชื่อของเราอยู่เสมอต่อหน้าพระเจ้านะครับ 여러분 우리가 하나님으로부터 하루하루라는 시간, 그 하루라는 선물을 받고 있습니다. เรากำลังได้รับของขวัญแต่ละวันทุกๆวันนะครับจากพระเจ้าอยู่ 그렇게 보면 우리는 지금까지 너무나 많은 시간을 선물로 받았습니다. ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้นะครับจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้รับของขวัญหรือว่าเราได้ของขวัญนะครับมาเยอะแล้วนะครับ 우리 남폴렉 같은 경우는 오늘이 생일인데 23일이라는 시간을 선물로 받은 겁니다. นั่นคืออย่างเช่นพี่น้องน้ำฝนนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยนะครับก็หมายความว่าได้รับของขวัญมาจากพระเจ้า23 ปีแล้วนะครับ 여러분 우리는 지금 우리의 나이만큼 하나님께로부터 선물을 받은 겁니다. นั่นคือหมายความว่าถ้าอายุของเรานะครับเราก็ได้รับของขวัญมาจากพระเจ้าเยอะแบบนั้นนะครับ 근데 우리가 항상 하나님의 뜻 가운데 살았습니까? แต่ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าในตลอดหรือไม่ครับ 사실 하나님께서 우리를 어제 아니면 작년에 이렇게 하나님께로
데려갈 수도 있었던 거예요. จริงๆแล้วพระเจ้าสามารถที่จะรับชีวิตของเราไปได้ตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าปีที่แล้วก็ได้นะครับ 아닙니까? หรือว่าไม่ใช่ครับ 우리가 항상 하나님의 기쁨 가운데 살았기 때문에 하나님, 저는 오늘 하루를 살아갈 수 있는 그런 어떤 같이 살아가야 됩니다. 라고 누가 하나님께 이야기할 수가 있습니까? มีใครสามารถที่จะพูดกับพระเจ้าแบบนี้ได้ไหมครับว่าพระเจ้าวันนี้ฉัน 그런데 จะต้อง 우리가 มีชีวิตอยู่เพราะฉันมีคุณค่าพอนะครับ 근데 지금도 우리가 살아있는 이유가 무엇이냐 하면 오늘을 주시는 하나님의 은혜라는 거예요. ดังนั้นนะครับก็เช่นเดียวกันเหตุผลที่เราจะต้องดำเนินชีวิตในวันนี้เพราะอะไรเพราะพระคุณของพระเจ้าครับ 여러분 우리는 매일매일의 시간에 바로 기회를 받고 있다는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าเรากำลังได้รับโอกาสอยู่ทุกๆวันนะครับ 여러분 많은 믿음의 선진들이 바로 다시 받은 기회를 통하여 변화되었고 하나님의 일꾼으로 쓰임 받았습니다. และก็มีผู้ได้รับความรอดนะครับเป็นคนที่พระเจ้าใช้เนี่ยเยอะนะครับ 바로 베드로가 그랬고 구약에 보면 요나라는 사람이 바로 하나님으로부터 기회를 받았고 다시 한번 변화되는 삶을 살았던 것입니다. และถ้าเกิดเราดูในพระสัญญาเดิมเราก็จะเห็นว่าคนหนึ่งก็คือโยนาแล้วก็เปโตรเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าได้ให้โอกาสนะครับ 하지만 기회를 받았음에도 불구하고 더 안 좋은 삶을 살았던 사람들도 있는 겁니다. แต่ว่ามีคนที่ดำเนินชีวิตแย่ไปกว่าเดิมก็มีนะครับหลังจากที่ได้รับโอกาสแล้วนะ 여기 ครับ 한번 보십시오. ดูตรงนี้นะครับ 데마라는 사람은 사도 바울과 함께했던 믿음의 동력자였습니다. ครับเดมาสเนี่ยเป็นเพื่อนผู้รับใช้นะครับ 그런데 데마는 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 데살로니가로 갔다라고 이야기합니다. ก็ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าเดมาสหลงรักโลกนี้และทิ้งเขาไปนะครับไปที่เมืองเทสาโลนิกา 여러분 똑같은 시간의 선물 두 번째 기회를 받았는데 어떤 사람은 하나님의 사람으로 변화되었고 도리어 가지고 있던 믿음에서 더 후퇴하는 그런 믿음을 가진 사람도 있는 거예요. ก็มีทั้งคนที่ได้รับโอกาสแล้วมาครั้งที่สองเราก็ตามนะครับก็มีทั้งคนที่ดำเนินชีวิตความเชื่อไปดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางคนที่แย่ไปกว่าเดิมก็มีนะครับ 여러분 우리 다시 한번 정리하도록 하겠습니다. ครับแล้วเราก็จะลองมาสรุปด้วยกันอีกรอบนึงนะครับ 우리는 하나님의 사랑을 받은 사람입니다. เราเป็นคนที่ได้รับความรักของพระเจ้านะครับ 바로 그 사랑은 우리 육체적인 우리가 살아가는 바로 삶 가운데 나타나는 것이 아니고 바로 십자가 예수님을 통하여 죄와 영원한 삶에 대한 그것으로부터 우리가 구원받은 것입니다. นั่นคือเราได้รับความรอดมาแล้วโดยการสิ้นพระชนม์และโลหิตของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวครับ 지금도 변함없는 하나님께서는 우리를 사랑하고 계십니다. ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับความรักของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังรักเราอยู่นะครับ 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어 주신 이가 다른 거 어떤 것도 우리에게 주시지 않겠느냐 하나님은 말씀하셨습니다. พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้นะครับว่าพระเจ้าได้ให้เราแม้กระทั่งพระบุตรของพระเจ้านะครับและสิ่งอื่นเนี่ยพระเจ้าจะไม่ให้กับเราเลยนะครับ 어떻게 살아야 될까? ต้องใช้ชีวิตยังไงนะครับ 여기 한번 보십시오. ดูตรงนี้นะครับ 구약의 에녹이라는 사람은 하나님을 만나기 전에 하나님을 기쁘시게 하는 자였다는 증거를 받았습니다. ถ้าเกิดว่าเราดูในพระสัญญาเดิมเราก็จะเห็นว่าคนชื่อว่าเอโนกเนี่ยปรากฏอยู่นะครับเป็นคนที่พระเจ้าได้รับขึ้นไปนะครับ 여러분 우리 이 땅 가운데 살아가는데 목표가 무엇입니까? เป้าหมายนะครับหรือว่าวัตถุประสงค์การดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยคืออะไรครับ 하나님을 기쁘시게 하는 것. คือการทำให้พระเจ้านั้นทรงพอพระทัย 여러분 우리가 예수님을 만났을 때 너는 나를 기쁘게 하는 자였다라는 말을 듣는다라면 정말 우리가 얼마나 큰 감사와 기쁨을 가지겠습니까? ในวันหนึ่งนะเมื่อเราได้พบกับพระเยซูเนี่ยครับเมื่อพระเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยทรงพระทัยเนี่ยครับเราจะดีใจมากขนาดไหนครับ 예, 오늘도 이 시간을 허락하여 주신 하나님께 감사하고 우리는 더욱더 예수님을 닮아가는데 마음을 다해서 이 주님의 몸된 교회와 함께하도록 해야겠습니다. ครับก็อยากให้เรานั้นที่จะมีส่วนร่วมกันนะครับในคริสตจักรนะเพื่อที่เรานั้นจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงพระทัยครับ 그리고 우리 하나님의 사랑에 대해서 우리는 마음 가운데 깊은 묵상과 고민이 필요합니다. เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานั้นจะคิดและเข้าใจตองอย่างลึกซึ้งในความรักของพระเจ้าครับ 너희 모든 일을 사랑으로 행하라. 바로 하나님께서 우리에게 부탁하신 말씀입니다. เป็นพระเจ้าของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นทรงฝากไว้กับเรานะครับบอกว่าจงทำทุกสิ่งด้วยความรักนะครับ 네, 오늘 말씀은 이것으로 마치겠습니다. ครับพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ